วันนี้พามาปลูกผักในกระถางนะคะอันนี้คือสะระแหน่นะคะปลูกไว้กินเองนะคะปลอดสารใส่ในตะกร้าใส่ในกระเช้าแบบนี้นะคะห้อยไว้นะคะชอบอยู่ในร่มไม่ชอบแดดจัดนะคะถ้าเกิดโดนแดดมากๆนี่ใบเขาจะไหม้นะคะต้องห้อยไว้ในที่ร่มนี่เขาไว้ใช้ทานคู่กับอาหารจำพวกลาบนะคะมีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะดับกลิ่นปากได้ด้วยนะคะมีพื้นที่น้อยเราก็จะมาห้อยไว้ในร่มแบบนี้นะคะมีกลิ่นหอมนะคะรสชาติก็อร่อยดับกลิ่นปากได้ด้วย